วัสดีครับวันนี้มาฝากวนปูกันปล่อยไว้หลายคืนแล้วครับไม่สบายเพิ่งดีมาเก็บวนปูก่อนครับสวัสดีครับวันนี้มาเก็บวนปูครับปล่อยไว้หลายวันแล้วไปลุ้นกันเลยครับมีแต่ก้อนหินมาแล้วครับปูครับปูมาตุกาก็มีครับปูครับครับปู
ครับปูครับปูครับปูปากอ้วนห่อแรกเสร็จแล้วครับได้ปูประมาณทัก2 โลได้ครับนี่ฮะ นี่ครับอ้วนห่อแรกยังอยู่อีก2 ห่อครับเดี๋ยวไปสาวอ้วนกันต่อเลยไปดูอ้วนห่อที่2กันต่อครับครับเห็นไหมครับโอ้ครับ
ครับปูครับ ปูครับปูครับครับปูครับปูปูครับมาแล้วนี่ครับปู
3 ตัวรวดเลยครับปูครับปูฝากอวนปูหอที่2เสร็จแล้วครับได้ประมาณสัก2 โลกว่าๆครับนี่ครับปูเป็นปูกลางๆครับไม่ใช่ปูใหญ่อวนยังเหลืออีก1 หอครับไปดูกันเลยครับดูหอที่3กันเลยครับครับปูปลาครับปลา
ครับปูครับปูครับ
ปลาอวนปูห่อที่3หมดแล้วครับ ได้อีกประมาณสัก2 กิโลกว่าปลาอวนเสร็จหมดแล้วครับ3ห่อรวมแล้ววันนี้ได้ประมาณสัก5 โลได้ครับ นี่ครับโอ้ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ